Alpaca X/Mode Vertigo Tote นี่เป็นกระเป๋าใบที่2ที่จะอยู่ภายใต้ชื่อ Alpaca X/Mode ก็คือเป็นการออกแบบร่วมกันระหว่างทาง Alpaca กับทาง Mode ซึ่งก็คือผมนี่แหละใบเนี้ยมันจะมีความแตกต่างจาก Transit Tote ที่เป็นรุ่นแรกอยู่หลายจุดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าความเป็นมาของมันเป็นยังไงไปดูกันนี่คือกระเป๋า Alpaca X/Mode Transit Tote ที่เป็นรุ่นแรกของ Alpaca X/Mode ส่วนอันนี้คือ Vertigo Tote สิ่งแรกที่คุณจะเห็นแหละว่ามันมีความแตกต่างกันในเชิงความสูงระดับหนึ่งแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะเล่าให้ฟังก่อนว่าตัวเนี้ยมันถูกขายในปี 2025 นี่แหละตอนที่มันออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันได้รับความนิยมสูงมากมันเป็นกระเป๋าที่สร้างยอดขายทำสถิติใหม่ในประเทศไทยของ Alpaca เลยแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศซึ่งก็ต้องบอกว่าตัว Vertigo Tote เนี่ยมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นการต่อยอดจากใบนี้เพราะว่าใบนี้ขายดีนะเพราะว่าตอนที่ใบนี้ถูกออกแบบแล้วก็ตัดสินใจทำเนี่ยใบนี้ยังไม่ได้วางขายเลยคือมันจะมีช่วงที่ทางกระเป๋าใบนี้ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วแอปพูฟทุกอย่างแล้วก็ส่งผลิตเนี่ยผมก็ได้ลองเอาใบนี้ไปใช้งานในระหว่างนั้นในระหว่างที่รอสินค้าผลิตมันก็จะประมาณ3เดือนอะไรเงี้ยก็เอาใบนี้ไปใช้แล้วผมก็เกิดความรู้สึกว่าผมอยากได้โทสอีกสักใบหนึ่งเอาไว้ใช้ในวันที่ผมใส่ของเยอะขึ้นเพราะว่าใบนี้มันก็จะเป็นทรงแบบค่อนข้างเล็กใช่ไหมผมก็อยากได้โทสอีกสักใบหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่ไซส์ M มันไม่ใช่ไซส์ตัว Thailand Edition เพราะว่าถ้า Thailand Edition ผมก็ไปใช้ Thailand Edition ได้ผมอยากได้ทรงอีกแบบหนึ่งที่มันเป็น Form Factor ใหม่ก็คือเป็นทรงแบบ Vertical ก็เลยแบบคิดดีไซน์ตัวนี้ขึ้นมาคือตั้งใจแหละว่าตอนแรกว่าจะเดี๋ยวมันมาจะได้มาขายพร้อมกันตอนคิดเนี่ยก็ค่อนข้างคิดหนักอยู่เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้วางขายจริงก็ยังไม่รู้ว่ายอดขายฟีดแบ็กมันจะเป็นยังไงแต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากทำเพราะว่าเราอยากใช้ไงผมเป็นคนที่อยากใช้แล้วก็เลยอยากทำประมาณนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทำตั้งแต่ตอนที่ใบเนี้ยยังไม่ได้วางขายยังไม่รู้ฟีดแบ็กว่าจะขายดีขายอะไรไหมมันก็ออกมาเป็นใบนี้ตอนแรกตั้งใจว่าจะเอามาขายคู่กันเหมือนเป็น2ไซส์ให้ลูกค้าได้เลือกว่าอยากได้ไซส์แบบทรงปกติหรืออยากจะได้ไซส์ทรงสูงแต่ปรากฏว่าณตอนที่ตัวเนี้ยวางขายเนี่ยใบนี้ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะรีสต็อกนะผมยังไม่ได้ตัดใจว่าจะรีสต็อกก็เดี๋ยวขายใบนี้กันไปก่อนใครสนใจเนี่ยก็เดี๋ยวดูดีเทลกันในคลิปนี้นี่แหละก็จะเป็นใบที่เราขายอยู่นะตอนนี้แต่ตอนที่คุณดูอยู่ท่านเป็นในอนาคตมันอาจจะมีขาย2ใบแล้วก็ได้ถ้าใบนี้รีสต็อกนะอันนี้ยังไม่คอนเฟิร์มยังไม่แน่นอนคลิปนี้เราไปดูฟีเจอร์ของใบนี้กันก่อนว่ามันมีความแตกต่างแล้วก็มีความพิเศษยังไงผมถึงสร้างมันขึ้นมาอีกใบหนึ่งผมสูง180เซนพอสะพายขึ้นมาก็จะเห็นเลยว่ากระเป๋าเนี่ยมันให้ฟอร์มแฟกเตอร์ที่แตกต่างจากกระเป๋า Transit Tote และกระเป๋า Element Tote Size S อย่างชัดเจนมันจะมีความเป็นเมโทรมากขึ้นและที่สำคัญกระเป๋าใบนี้สามารถสะพายแบบนี้ได้ใช่แล้วกระเป๋าใบนี้สามารถติดสายสะพายเป็น shoulder pad แบบนี้แล้วก็สะพายเป็น cross body ได้เลยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้ลักษณะการสะพายของกระเป๋าโทสใบนี้จะแตกต่างจากกระเป๋า Element Tote ใบอื่นๆรวมไปถึง Transit Tote อย่างชัดเจนเราสามารถสะพายเป็น cross body แบบนี้ได้สะพายไปข้างหลังแบบนี้ก็ได้และสายคอร์สบอดี้ตัวนี้เราสามารถปรับให้มันสั้นๆแบบนี้ได้ทำให้เราสามารถสะพายไหล่เดียวเป็นลักษณะของ shoulder bag แบบนี้ก็ได้ทำให้คนที่รู้สึกว่ากระเป๋าโทสหลายๆครั้งบางคนไม่ชอบเพราะว่าเวลาสะพายแล้วสายข้างหนึ่งมันมักจะหล่นจากไหล่แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกอันนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้เลยเพราะว่ามันก็จะเหลือสายเส้นเดียวละแพดจะมีความยาวค่อนข้างเยอะเพื่อให้เวลาเราขยับสายแพดยังสามารถอยู่บนไหล่ได้เราไม่ต้องคอยขยับแพดทุกครั้งที่ตัวกระเป๋าเนี่ยเปลี่ยนโพสิชันอันนี้เนี่ยเราขยับไปเนี่ยตัวแพดก็ยังอยู่บนไหล่เราสายสะพายจะมีแพดรองบ่าบุนุ่มแบบนี้ด้านหลังจะเป็นผ้าลื่นๆให้เราสามารถสะพายได้สบายๆเลยอันนี้แล้วก็ผ้าด้านหน้าเนี่ยจะเป็น 210D อโศกกฤษตรงสายจะมีตัวปรับสายมาฝั่งหนึ่งแบบนี้นะเราก็สามารถปรับเลื่อนสายต่างๆได้ให้ยาวให้สั้นได้ทีนี้ถ้าเวลาที่เราอยากปรับให้สั้นเนี่ยเราสามารถขยับตัวเนี้ยขึ้นมาให้สุด
อันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าสายเวลาปรับสั้นสุดแล้วมันไม่สั้นพอเนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้คือว่าเราปล่อยสายตรงเนี้ยให้มันเหลือออกมาแล้วก็ใช้ตัวสเต็ปตัวเนี้ยลูดลงไปอันนี้ก็จะเป็นวิธีทำให้ปรับสายให้สั้นได้มากขึ้นนะมันก็จะเหมือนแบบมีปลายสายเหลืออยู่หน่อยเป็นห่วงแบบนี้และนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษนี่คือกระเป๋าโทสใบแรกๆของ Alpaca เหมือนกันที่ใช้ระบบ Maglock C ในการปลดสายทำให้เราสามารถปลดและติดสายได้อย่างรวดเร็วสามารถปลดออกงี้หรือจะติดเข้าไปตัว Maglock C จะช่วยให้เราสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วมากๆจะมี Maglock C อยู่ทั้ง2ฝั่งเราสามารถปลดออกได้ง่ายด้วยการกดตรงปุ่มแล้วก็ดันเข้าแบบนี้ก็จะสามารถดึงออกได้พอปลดสาย shoulder strap ออกก็จะเหลือกลายเป็นแค่ทรงของกระเป๋าโทสปกติโดยที่จะมีตัว Maglock C อยู่ตรงนี้2ฝั่งนี่มันก็จะถูกซ่อนอยู่แบบนี้ทำให้ไม่มาเกะกะการใช้งานของเราและอีกหนึ่งจุดที่มีความแตกต่างจากกระเป๋า Element Tote รุ่นก่อนหน้านี้รวมไปถึง Transit Tote ด้วยเนี่ยก็คือตรงสายสะพายนี่แหละจะเห็นเลยว่าลักษณะของสายสะพายเนี่ยแตกต่างไปอันนี้จะเป็นการบุนุ่มทั้งเส้นไม่มีการพับทบใดๆตัวสายใหม่อันนี้จะสามารถสะพายได้สบายกว่าเดิมมากๆแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นริ้วแบบนี้เนี่ยทำให้เวลาที่เราสะพายบนไหล่เนี่ยมันจะมีการล็อกกันอยู่นิดนึงมันจะทำให้เกิด texture เวลาที่เราประกบกันอยู่บนไหล่เนี่ยทำให้สายมันลื่นหล่นยากขึ้นเพราะว่ามันจะมีเหมือน texture เป็นร่องๆเนี่ยช่วยไว้ก็จะลดการลื่นหล่นของสายได้ระดับหนึ่งและแน่นอนกระเป๋าใบนี้จะมีซิปปิดช่องเมนด้วยเราสามารถรูดเปิดปิดซิปช่องเมนได้แบบสบายๆโดยที่ตรงช่องเมนเนี่ยตรงซิปเขาจะมีการตีโค้งไว้นิดนึงแบบนี้ทำให้กระเป๋าเนี่ยสามารถเปิดได้ค่อนข้างกว้างเวลาที่เราจะใช้งานสังเกตดูว่าตรงเนี้ยมันจะมีการโค้งลงไปเพื่อให้เวลาเราเปิดกระเป๋าเนี่ยมันอ้าได้กว้างอันนี้คือรายละเอียดการออกแบบส่วนตรงหางซิปจะมีการตกแต่งด้วยบีดอะโนไดต์อลูมิเนียมหกเหลี่ยมมีการปั๊มลายสแลชเป็นลายเส้นองศาเดียวกับโลโก้สแลชโหมดความแตกต่างของบีดระหว่างรุ่น Transit Tote กับ Vertigo Tote ก็คือสีสำหรับ Vertigo Tote จะกลายเป็นสีส้มถ้าเป็นรุ่น Transit Tote มันจะเป็นสีคอปเปอร์นอกจากซิปช่องเมนคอมพาร์ตเมนต์แล้วยังมีซิปซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้อันนี้จะเหมือนของรุ่น Thailand Edition คือมีการใส่ซิปซ่อนมาตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เราสามารถเก็บซ่อนของหรือว่าหยิบของเร็วๆได้เพราะว่าตัวอันนี้มันจะเป็นช่องตื้นๆลงไปประมาณฝ่ามือหนึ่งเราสามารถใส่มือถือได้เลยอันนี้นี่ S25 Ultra ใส่ลงไปก็จะอยู่ประมาณนี้เราสามารถหยิบได้ง่ายหรือจะเป็นพวก power bank อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นช่องให้เราสามารถแบบหยิบของได้ง่ายๆเพราะว่ามันจะไม่ได้ลงลึกมากหรือจะใส่เป็นพาสปอร์ตก็ได้เหมือนกันและหางซิปของช่องนี้ก็จะตกแต่งด้วยบีดอะโนไดต์อลูมิเนียมแบบเดียวกันเลยผ้าภายนอกจะเป็นผ้าสีดำอโศกิ 210D เป็นผ้าซิกเนเจอร์ของ Alpaca ที่ผมชอบที่สุดตอนนี้นะมันจะให้ texture ที่เป็นลายกริดไขว้กับลักษณะของตัวลายกริดเล็กๆตารางๆที่อยู่ในเนื้อผ้ามันจะให้ฟีลลิ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากผ้าลามิเนตที่มีอยู่ในตลาดด้วยความที่เป็นผ้าลามิเนตแน่นอนมันก็จะมีคุณสมบัติในการกันน้ำและก็เบาด้วยสำหรับใบนี้และอีกหนึ่งจุดที่ขาดไม่ได้สำหรับ Alpaca X/Mode ก็คือมันจะมีจุดติดแพดตรงนี้ให้เราสามารถเอาแพดออกพอเราเอาแพดออกแล้วตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเวลโครให้เราสามารถเอาแพดอื่นๆเนี่ยมาติดได้และสำหรับแพด default ที่ให้ไปกับกระเป๋าก็จะเป็นแพดตัวนี้มันจะเป็นคำว่า serious about carry แล้วก็มีลายเส้น slash อยู่อันนี้เป็นแพดที่ผมออกแบบขึ้นมาเองจริงๆต้องบอกว่าความตลกของไอ้แพดตัวนี้คือว่าพอผมออกแบบแล้วส่งไปให้ทาง Alpaca เนี่ยเขาเอาดีไซน์ตัวนี้มาเป็นไอคอนของกรุ๊ปที่ผมเอาไว้คุยกับ Alpaca เขาคงมองว่าเราเนี่ยเป็นพวก serious about carry อย่างแท้จริงก็จะเป็นแพดที่จะติดไปกับกระเป๋าสำหรับคนที่ซื้อกระเป๋า Vertigo Tote ทุกใบนะฮะอันนี้ติดไปให้เลยแต่จะมีอีกหนึ่งความพิเศษก็คือสำหรับคนที่ซื้อกับเพจ slash mode ตรงเท่านั้นคุณจะได้แพดพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งอันคือ The Second Edition และถ้าคุณจำได้ในตอนที่เราขายทางTransit Toteช่วงแรกๆจะมีการแถม The First Edition แพดพิเศษอันนี้ไปด้วยแล้วก็เป็นแพดที่หลายคนตามหากันมากๆซึ่งทำครั้งเดียวหมดเลยนะแล้วก็รอบนี้เราก็จะมีแพดพิเศษเช่นเดียวกันก็จะเป็น The Second Edition เป็นแพดที่จะ
เข้าคู่กันกับ The First Edition แบบนี้แพดอันนี้เช่นเดียวกันก็จะแถมในช่วงแรกๆแล้วก็แถมเฉพาะการสั่งซื้อโดยตรงกับทาง Slash Mode ที่ช่องทาง Line Shop Slash Mode เท่านั้นช่องทางอื่นจะไม่ได้มีแถมแพดตัวนี้ไปให้นะและเพื่อให้พิเศษยิ่งขึ้นสำหรับคนที่สั่งซื้อ Vertigo Toast 180 คนแรกจาก Slash Mode คุณจะได้สีพิเศษตัวนี้ไปด้วยเป็นสีที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษมี180ชิ้นที่จะได้กันไปสำหรับ180คนแรกเท่านั้นส่วนคนที่ซื้อหลังจากนั้นก็จะได้ตัวนี้จนกว่าจะหมดนะถ้าเกิดมันหมดแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้มีแถมละมาดูรายละเอียดกระเป๋ากันต่อสำหรับด้านหน้าตรงบริเวณด้านบนเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับทานสิทธิ์โทสก็จะมีจุดให้คล้องคาราบิเนอร์สามารถคล้องคาราบิเนอร์ได้ทั้ง2ช่องสามารถฮุกด้วยคาราบิเนอร์ไซส์ L แบบนี้ได้ตัวสายเนี่ยจะค่อนข้างคล้องได้ง่ายเพราะสายมันจะมีความนุ่มๆยืดหยุ่นกว่ารุ่นปกติพอติดคาราบิเนอร์เราก็สามารถใช้ระบบฮับซิสเต็มของเขาแบบนี้ได้จะติดเป็นเพาเป็นกุญแจเป็นอะไรก็ได้ตามสะดวกเลยและตรงช่องด้านหน้าก็จะสามารถใส่ของได้เหมือนเดิมแล้วก็เป็นระบบแมกเนตให้ด้วยตรงนี้จะเปิดปิดด้วยระบบแมกเนตแบบนี้ช่องนี้ลึกพอให้เราสามารถใส่มือถือขนาดใหญ่แบบ S25 Ultra ลงไปได้แล้วก็ยังสามารถปิดแม่เหล็กตรงนี้ได้และด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเดียวกันที่คุ้นเคยนี่แหละก็จะมีช่องให้เราคล้องคาราบิเนอร์ได้2ช่องแล้วก็มีช่องใส่ของเป็นแบบ Quick Access แบบนี้ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะติดกับแม่เหล็กมาให้ด้วยและสำหรับด้านหลังก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกับด้านหน้านะก็จะมีช่องให้เราสามารถคล้องคาราบิเนอร์2จุดแบบนี้แล้วก็มีช่อง Quick Access ลักษณะเดียวกันเลยขนาดเท่ากันกับด้านหน้าสามารถใส่มือถือใส่พาสปอร์ตได้สำหรับช่องด้านหลังอันนี้แล้วก็พิเศษก็คือตัวนี้จะมีแม่เหล็กทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยและสำหรับช่องเมนก็จะเป็นซิป2ทางให้เราสามารถเปิดแบบนี้ได้แล้วก็เมื่อเปิดเข้าไปก็จะเห็นสิ่งนี้ Label Alpaca Slash Mode เป็นลาเบลที่ผมดีใจมากๆที่ได้มีโลโก้ Slash Mode อยู่ในกระเป๋าของ Alpaca แบบนี้สำหรับผ้าด้านในจะเป็น Asoflat 210D สีเทาจะเป็นกริดลิปสต็อปแบบนี้มันเป็นผ้าที่ทาง Alpaca เนี่ยไม่ค่อยได้นำมาใช้กับด้านในของกระเป๋าแต่ว่าผมค่อนข้างชอบก็เลยใช้มันกับทั้ง Transit Tote แล้วก็รุ่น Vertigo Tote นี้ด้วยเลยสีเทาๆนี่แหละทำให้มันเลอะยากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมองหาของในกระเป๋าเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันจะแบบไม่ได้ดูเข้มเกินไปส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นช่องสำหรับใส่โน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตจะมีสแตปเป็นเวลโครมาให้แบบนี้ช่องนี้เราจะสามารถใส่ MacBook 13 นิ้วเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้เลยมันจะใส่ค่อนข้างง่ายแหละเพราะว่าจริงๆแล้วโดยตัวช่องนี้มันสามารถใส่เป็นแนวนอนก็ได้เพียงแต่ว่ามันจะฟิตหน่อยใช่ไหมเราสามารถใส่แนวตั้งแบบนี้ได้เลยนี่ใส่ได้ง่ายมากเพราะว่ามันจะเหลือซ้ายขวาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็ปิดตรงนี้ได้และแน่นอนก็จะมีหลายคนถามว่ามันสามารถใส่กับ MacBook 14 นิ้วได้ไหมใส่ได้สามารถแปะตัวเส้นสแตปเวลโครได้แบบปกติเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเวลาปิดแล้วเนี่ยมันก็จะแบบค่อนข้างพอดีจะพอดีเป๊ะเลยกับขอบสามารถรูดซิปได้ปกติไม่ได้มีความยากเย็นอะไรนี่สามารถรูดซิปปกติได้เพียงแต่ว่ามันจะค่อนข้างพอดีขอบตามสเปคเนี่ยก็เลยใส่ไว้ว่า13น่าจะเพย์เซฟสุดประมาณนั้นแต่ถ้าคุณจะซื้อไปใส่14เนี่ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรและบริเวณนี้บริเวณที่เป็นด้านหน้าตรงนี้จะเป็นการบุแบบเซมิแพดข้างในเนี่ยจะเป็นลักษณะ EVA โฟมส่วนด้านหลังก็จะมีการบุนุ่มๆบางๆให้ช่วยปกป้องโน้ตบุ๊กของคุณได้เหมือนกันอันนี้จะเป็นสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะคือหลายๆรุ่นเนี่ยของทางที่เป็น Element Toast เนี่ยเขาจะแบบด้านหลังเขาจะไม่บุแต่ว่าตัวนี้มีการบุเพิ่มเติมมาให้เพื่อให้ปกป้องโน้ตบุ๊กได้ดีมากขึ้นและสำหรับช่องด้านในก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำให้1ฝั่งแบบนี้เราสามารถใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ได้เลยผมลองใส่ขวดโอวาร่า32 ออนให้ดูก็จะเห็นว่ามันลงไปได้แบบสบายๆแบบนี้เลยแล้วก็คุมขึ้นมาถึงด้านบนแบบนี้โดยที่ตรงบริเวณฝาเนี่ยไม่ขึ้นมาค้ำด้านบนด้วยเราสามารถรูดซิปปิดได้สบายอยู่แต่สำหรับคนที่ใช้ขวดน้ำสั้นๆแบบนี้เนี่ยก็จะต้องบอกว่ามันก็อาจจะจมลงไปลึกนิดนึงเวลาจะหยิบอะไรเนี่ยก็อาจจะต้องแบบล้วงลงไปเพื่อหยิบออกมา
และตรงบริเวณด้านหน้าจะมี2ช่องแบบนี้ให้เราสามารถจัดเก็บของต่างๆของเราได้มีความลึกค่อนข้างเยอะเราสามารถใส่มือถือใหญ่ๆแบบ S25 Ultra แบบนี้จะเห็นว่าลงไปได้สุดเลยไม่มีแบบเกินขึ้นมาสามารถหยิบออกได้ง่ายๆหรือแม้แต่ช่องแบบนี้เราสามารถใส่ขวดทัมเบอร์ไซส์นี้ใครรู้สึกว่าขวดทัมเบอร์ไซส์เล็กอ่ะถ้าไปใส่ในช่องข้างๆเนี่ยมันอาจจะหยิบยากใช่ไหมเราใส่ช่องนี้ก็ได้มันมีความใหญ่มากพอให้เราสามารถใส่ของที่เป็นเชฟแบบนี้ลงไปได้ส่วนด้านในช่องหลักก็จะเป็นพื้นที่ใหญ่คุณสามารถจัดเก็บสิ่งต่างๆได้สะดวกสบายและอย่างที่เห็นด้วยลักษณะความสูงที่ไม่ได้มากเกินไปทำให้เราสามารถหยิบของต่างๆได้ง่ายอยู่ไม่งั้นบางทีถ้าเป็นแบบ vertical toast ทรงสูงมากๆเนี่ยบางทีการหยิบอะไรเนี่ยมันจะค่อนข้างยากอันเนี้ยยังพยายามทำให้มันอยู่ในลักษณะที่สามารถหยิบหาของได้แบบสะดวกอยู่และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆของกระเป๋า Element Tote รวมถึง Transit Tote เนี่ยก็คือการที่มันสามารถตั้งได้แบบนี้เราสามารถวางตั้งได้แต่ว่าก็ต้องบาลานซ์ของข้างในให้ดีด้วยนะเนี่ยเราสามารถวางตั้งได้สิ่งที่ทำให้มันวางตั้งได้เนี่ยคือกระเป๋าเนี่ยมันจะมีลักษณะที่มีการใส่โครงข้างในเพิ่มขึ้นอีก1ชั้นคือกระเป๋าปกติจะมีผ้าชั้นนอกแล้วก็ผ้าไลนิ่งด้านในแต่ว่าในกระเป๋ารุ่นนี้รวมไปถึง Element Tote แล้วก็ Transit Tote เนี่ยจะมีการใส่ซับในเพิ่มเข้าไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้กระเป๋ามันมีความเป็นทรงสามารถวางตั้งได้ง่ายอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เวลาใช้กระเป๋าแล้วเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกคือเราสามารถวางได้ง่ายไม่ต้องไปแบบหาที่พิงในส่วนของปริมาตรความจุใบนี้จะมีความใกล้เคียงกับ Element Tote Size M ก็คืออยู่ที่ประมาณ14ถึง15ลิตรส่วนน้ำหนักจะอยู่ที่650กรัมแต่ถ้ารวมสายสะพายก็จะอยู่ประมาณ730กรัมและนี่คือ Alpaca X/Mode Vertigo Tote อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือกระเป๋าใบนี้จะถูกวางจำหน่ายที่ญี่ปุ่นแล้วก็ฟิลิปปินส์ด้วยย้อนกลับไปตอนที่ผมเริ่มออกแบบกระเป๋ามันเกิดจากการที่ผมดู Kickstarter ดูเว็บระดมทุนที่เราเห็น Product เจ๋งๆแล้วเราก็อยากจะทำบ้างเราอยากจะทำ Product ที่เป็น Product ที่เราออกแบบมาแล้วก็สามารถวางขายในต่างประเทศได้เคยลองพยายามหลายครั้งแต่ว่าด้วยเหตุและปัจจัยต่างๆมันก็ยังไม่สามารถทำได้สำเร็จและนี่คือกระเป๋าที่ทำให้อีกหนึ่งฝันเล็กๆของผมเนี่ยมันกลายเป็นจริงก็คือว่ากระเป๋าใบนี้สามารถถูกวางจำหน่ายในญี่ปุ่นในฟิลิปปินส์ได้นี่คือสิ่งที่ผมค่อนข้างดีใจแล้วก็ภูมิใจกับมันมากนะที่ทางแบรนด์เนี่ยทาง Alpaca ที่เจแปนแล้วก็ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเลือกกระเป๋าใบนี้ไปวางจำหน่ายด้วยเดี๋ยวผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามันจะซักเซสมันจะเวิร์กไหมแต่ว่าเอาจริงแค่ได้ไปวางขายที่นั่นเนี่ยผมก็แฮปปี้มากๆแล้วขอบคุณทุกคนถ้าไม่มีทุกคนเนี่ยก็คงจะแบบไม่ได้เกิดกระเป๋าใบนี้ขึ้นแน่นอนคือถ้าทุกคนไม่มาช่วยกันสนับสนุนดู slash mode อะไรเงี้ยผมก็คงไม่คิดจะทำกระเป๋าที่เป็น Alpaca X/Mode ขึ้นมาอย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่ทำให้ความฝันเล็กๆที่เคยมีเมื่อ10ปี10กว่าปีที่แล้วของผมเนี่ยมันสามารถสำเร็จได้ในวันนี้และสุดท้ายถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกระเป๋าเรื่องราวเกี่ยวกับ everyday carry เรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างสนุกขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็เท่ขึ้นด้วยคุณสามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางของ Slash Mode นะไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok IG เจอกันได้ทุกช่องทางเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม